นาฬิกาโรเล็กซ์มูลค่าหลายแสนถ้ากระจกเป็นรอยหรือแตกต้องทำอย่างไรแล้วเปลี่ยนแพงมากแค่ไหนพบคำตอบในวิดีโอนี้ครับสวัสดีครับผมชื่อเล็กมโนครับวันนี้ผมมาตอบคำถามเกี่ยวกับกระจกมีหลายประเภทมากมายเลยเรามาเรียนรู้กันนะครับว่าในวิดีโอนี้จะเคลียร์คำถามเรื่องกระจกเรื่องพลาสติกเรื่องอะไรต่างๆมากมายเลยอยู่บนหน้าผมเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับวิธีการเซอร์วิสด้วยนะฮะก่อนอื่นเราจะต้องมากดไลค์กด Subscribe อันนี้อย่างพลาดนะครับเขาเรียกกันเลยนาฬิกาโรเล็กซ์นั้นประกอบไปด้วยกระจกอยู่2ประเภทนะครับผมนำมาให้ดูด้วยเป็นกระจกพลาสติกและกระจกซับไฟร์ถ้าคุณมองตรงๆคุณอาจจะแยกมันยากนะครับแต่ถ้าลองมองแบบด้านข้างน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่านะครับกระจกพลาสติกในมือซ้ายผมนะครับเราเรียกว่าเป็นเพล็กซิการ์นะครับประเภทคือพลาสติกเหมือนกับกรอบพระเป็นประเภทเดียวกันนะครับแล้วก็กระจกซับไฟร์ก็คือเป็นกระจกที่มีค่าความแข็งคือกันรอยขีดข่วนได้แต่ว่าถ้ากระแทกหรือโดนของมีคมเนี่ยก็ทำให้เป็นรอยหรือแตกได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณสมบัติของกระจก2ประเภทเนี่ยไม่เหมือนกันในยุคเริ่มต้นนะครับกระจกพลาสติกมันจะมาก่อนกับนาฬิกาในเวอร์ชันวินเทจแบบนี้อันนี้คือประมาณปี 1970 Rolex Oyster Datejust เริ่มต้นจากการใช้กระจกพลาสติกก่อนนะครับวิธีการเทสคุณอาจจะลองใช้นิ้วเคาะก็ได้นะครับมันก็จะมีเสียงแบบนี้แต่ถ้าเป็นกระจกซับไฟร์นะครับจะมีเสียงที่เบามากนะครับลักษณะการให้เสียงเนี่ยจะไม่เหมือนกันกระจกพลาสติกนั้นสามารถขัดลบรอยได้เพราะฉะนั้นในนาฬิกาเรือนนี้ก็มีรอยด้วยเช่นกันนาฬิกาเรือนนี้ผมนำมาเซอร์วิสให้กับเพื่อนผมนะครับหลังจากที่ทำการเซอร์วิสแล้วเนี่ยเพื่อนบอกว่าให้เปลี่ยนกระจกด้วยกระจกของเขาหมายถึงกระจกพลาสติกกันเนี่ยผมจะบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนครับเพราะว่ากระจกพลาสติกเนี่ยเราสามารถขัดลบรอยได้เองนะครับแต่กระจกซับไฟร์ไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้เพราะฉะนั้นนาฬิกา2เรือนเนี่ยมีวิธีการทำเซอร์วิสที่แตกต่างกันมากเลยนะครับวิธีการสังเกตกระจกพลาสติกนั้นไม่ใช่มีความหนาเท่ากับสิ่งที่คุณเห็นนะครับมันเหมือนลักษณะเป็นโดมนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นกระจกพลาสติกหรือกระจกที่มีลักษณะเป็นโดมหรือเป็นถ้วยแบบนี้อันนี้คือกระจกพลาสติกเพราะฉะนั้นเวลามันมาอยู่บนนาฬิกาสักเรือนหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่ามันมีความหนาของกระจกที่สูงประมาณหนึ่งเลยลองสังเกตนะครับนาฬิกาเรือนนี้และเรือนนี้ก็จะมีความหนาที่กระจกสูงพอๆกันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นกระจกซับไฟร์นะครับเวลาเรามองจากด้านข้างเราแทบจะไม่เห็นความหนาของกระจกเลยนะครับลองวางประกบให้ดูทั้ง2เรือนและกระจกซับไฟร์เวลาเราลูบไปนะครับสันของเขาเนี่ยจะเป็นสันจริงๆนะครับมีคนถามมาอีกแล้วว่าใส่นาฬิการุ่นเนี้ยในประมาณปี 1970-1980 เนี่ยเอามาเปลี่ยนเป็นกระจกซับไฟร์ได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับแต่ผมจะไม่แนะนำคุณรู้ไหมครับว่านาฬิการุ่น Oyster Datejust ที่เป็นกระจกพลาสติกตัวเรือนของเขาจะบางกว่ารุ่นกระจกซับไฟร์ครับเวลาเราเปลี่ยนเป็นกระจกซับไฟร์นะครับตัวเรือนของเราเนี่ยจะโดนจับได้คือเวลามองเนี่ยมันจะดูผิดหูผิดตาไปเพราะฉะนั้นการดัดแปลงเราสามารถทำมันก็ได้จริงๆนะครับในยุคหนึ่งครับคนจะนิยมมากคือประมาณปี 90-2000 เนี่ยคนจะนิยมเอากระจกพลาสติกไปเปลี่ยนเป็นกระจกซับไฟร์นะครับแต่ว่ากระจกพลาสติกรุ่นเนี่ยเป็นที่นิยมและเป็นคอลเลกชันให้กับคนที่ตามล่าหานาฬิกาวินเทจมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะล้มล้างความคิดไปนะครับว่าในยุคหนึ่งคนต้องการนาฬิกาของตัวเองให้ดูทันสมัยคือเอากระจกพลาสติกเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นกระจกซับไฟร์นะครับแต่ตอนนี้คุณต้องทำให้มันกลับไปเหมือนเดิมนาฬิกาของคุณจะคลาสสิกมากกว่าคือมีราคาที่ดีกว่ารุ่นกระจกด้วยซ้ำนะครับในบางหน้าปัดเพราะฉะนั้นโรเล็กเนี่ยถ้าเป็นวินเทจกระจกพลาสติกคุณก็ลอง
เคาะดูนะครับคุณก็จะรู้ว่าเป็นพลาสติกถ้าคุณเคาะแล้วคุณยังไม่แน่ใจคุณลองมองด้านข้างของเขาถ้ามันมีลักษณะเหมือนเป็นโดมหรือเป็นถ้วยครอบลงไปอันนั้นเป็นกระจกพลาสติกนะครับส่วนถ้าเป็นซับไฟร์ก็อย่างที่เห็นนะครับดูได้ง่ายเพราะว่ามันมากับเวอร์ชั่นใหม่ๆประมาณปี 90 จนถึงปัจจุบันนะทีนี้ถ้ากระจกซับไฟร์เวลาเราใส่แล้วกระแทกมันเป็นรอยได้ถ้าคุณโดนของมีคมหรือโดนเพชรตัดกระจกซับไฟร์ได้ครับคุณต้องระวังคนที่ใส่แหวนเพชรสถานที่ที่คุณมีโอกาสเดินแล้วเสี่ยงมากที่สุดก็คือในลิฟต์ครับเดินเข้าเดินออกเป็นระยะที่ใกล้นะครับแล้วก็เดินขึ้นลิฟต์บางทีสวนกันหรือเดินขึ้นลงบันไดถ้ามันกระแทกก็แตกและบิ่นได้นะครับทีนี้แหละกระจกเนี่ยมีวิธีการดูแท้เทียมด้วยนะครับผมจะบอกว่ากระจกซับไฟร์เนี่ยค่าความแข็งของเขาเนี่ยถ้าคุณซื้อของเทียมแต่ว่าเป็นซับไฟร์ค่าความแข็งเท่ากันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณซื้อนาฬิกาเป็นเวอร์ชั่นใหม่คือหลังปี 2000 นะครับเขาจะมีมงกุฎอยู่ตำแหน่งเลข 6 นาฬิกาอันเนี้ยเราไม่สามารถหาซื้อกระจกซับไฟร์แท้ได้จากข้างนอกทั่วไปเราจะต้องเข้าศูนย์เท่านั้นครับแผ่นหนึ่งมีมูลค่าสูงมากเลยแต่ถ้านาฬิกาของคุณเป็นเวอร์ชั่นปีเก่านะครับอย่างเช่นนาฬิกาบนข้อมือของผมเป็น Rolex Oyster Day-Date ปีประมาณ 1980 กระจกจะยังไม่มีมงกุฎในตำแหน่ง 6 นาฬิกาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากระจกของผมเนี่ยมันกระแทกแตกเป็นรอยนะครับผมสามารถซื้อกระจกซับไฟร์เนี่ยจากในตลาดข้างนอกได้นะครับแต่คุณรู้ไหมครับว่ากระจกซับไฟร์เนี่ยเวลาดูแท้ดูเทียมก็มีวิธีการดูนะครับดูจากเลนส์กระจกตัวนี้ก็ได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดเชิงลึกนะฮะแต่ผมจะบอกว่าคำว่ากระจกซับไฟร์มีอยู่แค่คำเดียวครับถ้าเป็นซับไฟร์ค่าความแข็งเท่ากันนาฬิกาของคุณถ้าปีเก่าคุณก็เปลี่ยนจาก after market ก็ทำได้เพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นของสึกหรอนะครับแต่ถ้าเป็นนาฬิกาเรือนนี้เป็นเวอร์ชั่นปี 2010 กว่าแล้วนะครับถ้าจะเปลี่ยนกระจกต้องเข้าศูนย์เท่านั้นนะครับไม่สามารถเปลี่ยนจาก after market ได้เพราะว่ามันมีสัญลักษณ์เป็นมงกุฎอยู่ตำแหน่ง 6 นาฬิกาแต่ว่ามันมีกระจกซับไฟร์ของปลอมที่เป็นมงกุฎด้วยเช่นกันแต่ว่ารายละเอียดมันจะไม่เหมือนกันคุณสามารถเลือกเองได้นะครับทีนี้ถ้าเป็นกระจกพลาสติกเนี่ยไม่ว่านาฬิกาของคุณจะกี่ปีก็ตามนะครับคุณจะต้องเปลี่ยนถ้ามันแคร็กหรือแตกมันจะทำให้นาฬิกาของคุณไม่กันน้ำแต่ว่าถ้าเป็นรอยเหมือนกับนาฬิกาเรือนนี้ก็จะเป็นรอยอยู่เล็กน้อยนะครับสามารถขัดลบรอยด้วยมือของคุณได้ง่ายๆนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับคุณต้องระวังในการใช้นาฬิกาของคุณถ้าเป็นรุ่นกระจกพลาสติกแต่ถ้าแตกแล้วเปลี่ยนราคาถูกแสนถูกนะครับอันนี้คุณไม่ต้องกังวลนะครับเพราะฉะนั้นนาฬิกา2เรือนนี้นะครับไม่ว่าคุณจะใช้นาฬิกาปีไหนก็ตามนะครับคุณอย่าลืมนะครับที่จะต้องเช็คนาฬิกาสำหรับตัวของคุณด้วยนะครับว่าถ้าแตกกรณีเดียวครับคุณต้องเปลี่ยนเท่านั้นนะครับถ้าเป็นรอยคุณสามารถนำมันกลับมาได้ด้วยตัวของคุณเองถ้าเป็นกระจกพลาสติกนะฮะแต่ถ้าแตกคุณเปลี่ยนราคาไม่แพงนะครับแต่กระจกซับไฟร์นั้นมีอยู่2ประเภทคือมีมงกุฎและไม่มีมงกุฎนะครับนาฬิกาของคุณถ้าเป็นก่อนปี 2000 เป็นเวอร์ชั่นที่ไม่มีมงกุฎคุณเปลี่ยนได้ตาม after market ราคาก็จะถูกนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามของคุณหลังปี 2000 คุณเจอของแพงแน่นอนเพราะว่าต้องเข้าศูนย์นะครับใช้อย่างระมัดระวังนะครับพบกับผมเล็กมโนในตอนหน้านะครับจะพาคุณไปดูในรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับความรู้ของนาฬิกาไม่ว่าจะเป็นโรเล็กหรือแบรนด์อื่นๆก็ทำได้ทั้งหมดนะครับพบกันเล็กมโน